ราคาทองวันนี้วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 เปิดตลาดปรับลงต่อเนื่อง ราคาทองวันนี้เปิดตลาดปรับลง100 บาท ช่วงเช้าปรับทั้งหมด2 ครั้งรวมปรับลง50 บาท ทองคำแท่ง 41,150 บาท ทองรูปพรรณ 4650 บาท ราคาทองวันนี้วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567